จะผัดพริกหยวกให้อร่อยนะคะผัดให้อร่อยนะคะผัดพริกหยวกนะคะอันนี้ผัดพริกหยวกหมูผัดพริกหยวกให้อร่อยผัดอย่างไรให้อร่อยนะคะเป็นเมนูที่ทำกินง่ายๆนะคะผัดพริกหยวก